กนตัวเต็งที่จะฝ่าด่านหินเลือกกันเองในระดับอำเภอระดับจังหวัดและไปฝ่าด่านโหดเลือกไขว้กันในระดับประเทศเพื่อคัดแล้วคัดอีกจาก 4.8 หมื่นคนที่สมัครกันเข้ามาคัดให้เหลือสวน้ำดี200คนมาทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลตรากฎหมายและแต่งตั้งองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญคาดว่าจะได้เห็นโฉมหน้าสวชุดใหม่ภายในเดือนกรกฎาคมนี้นี่คือบทพิสูจน์ฝีมือคณะกรรมการการเลือกตั้งในฐานะหมอตำแยทำคลอดว่าจะสามารถสกัดพวกหัวหมอหัวจ้างกันมาลงให้มันเลือกกันเองได้หรือไม่นี่คืองานท้าทายของกกต.สแกนตัวเต็งที่น่าจะผ่านฝ่าด่านหินทะลวงด่านโหดคัดตัวเหลือ200คนพอเห็นแววบ้างแล้วเริ่มที่คนแรกน่าจะเข้าวินชัวร์นั่นคือสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่26ลงสมัครสวเชียงใหม่เป็นถึงน้องเขยทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมองข้ามช็อตกันไปแล้วว่านี่คือเต็งหนึ่งว่าที่ประธานวุฒิสภาคนต่อไปถัดมาเป็นพนัสทัศนียานนท์อดีตคณบดีนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศรีปึกชาญวิทย์เกษตรศิริมันสมองคณะก้าวหน้าที่มีธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นประธานคาดเดาได้ว่าตัวเต็งประธานวุฒิสภาสวสายส้มท้าชิงเก้าอี้ประธานวุฒิสภาดับเครื่องชนกับสมชายวงศ์สวัสดิ์น่าจะเป็นคนนี้อีกคนที่เป็นตัวเต็งวิ่งเข้าวินเป็นขาประจำจับผิดรัฐบาลทุกชุดเพราะเป็นกูรูทางกฎหมายระดับปรมาจารย์และคอการเมืองระดับแถวหน้านั่นคือสมชัยศรีสุทธิยากรนักวิพากษ์วิจารณ์การเมืองตัวยงเส้นทางชีวิตจากนักวิชาการสู่เลขาธิการกกต.แต่โดนปลดกลางอากาศช่วงยุครัฐบาลคสช.จึงเบนเข็มไปเล่นการเมืองสังกัดพรรคประชาธิปัตย์อยู่ได้ไม่นานลาออกกระโดดไปซบพรรคเสรีรวมไทยก่อนโบกมือลาเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทมาลงสว.สายนักวิชาการอีกคนที่น่าจับตาแลดิลกวิทยารัตน์กูรูแรงงานอดีตเคยเป็นถึงที่ปรึกษาด้านนโยบายแรงงานในสมัยนาชาติพลเอกชาติชายชุนหวันอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นกุญซือให้กับสภาพแรงงานหลายแห่งมีแววอาจได้เข้าเส้นชัยไปเป็นทรโขงให้กับผู้ใช้แรงงานก็เป็นได้ต่อมาเป็นคนข่าวผู้ประกาศชื่อดังนารากรติยายนคนจังหวัดเชียงใหม่เริ่มต้นเส้นทางนักข่าวจากสถานีโทรทัศน์ ITV ต่อมาไปอยู่ที่ช่องหลากสีและเป็นผู้ดำเนินรายการในหลายรายการโดยเฉพาะรายการเจาะใจที่ทำให้เธอดังพลุแตกเคยเป็นผู้ประกาศข่าวให้กับทีวีหลายช่องทั้งยังนั่งเป็นผู้บริหารหากเข้าวินเป็นสวคงจะมาเป็นกระบอกเสียงให้กับคนข่าวอีกคนดังในแวดวง NGO นั่นคือประทีปอึ้งทรงธรรมฮาตะเป็นนักการเมืองเคยเป็นสวกทมมาก่อนโด่งดังมาจากการเป็นแม่พระทำงานสังคมช่วยเหลือเด็กยากไร้ภายในชุมชนแออัดคลองเตยบิ๊กนายพลตำรวจและทหารที่น่าจับตามีหลายคนที่ขอไปแชร์เก้าอี้กุมอำนาจสภาสูงอาทิพลตำรวจเอกเสวรารังสิพรามนกุลอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในวงการยุทธจักรศรีกากีกระซิบว่าสีปึกบิ๊กแปะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอดีตผบ.ตร.และบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.พลตำรวจเอกเสวราเคยทำสำนวนไขคดีดังมาแล้วมากมายน่าจะสมหวังในเก้าอี้สวได้ไม่ยากถัดมาคือพลตำรวจโทชัยพลชัดชัยเดชอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกระโดดลงชิงชัยด้วยก่อนหน้านี้เคยชิมลางลงสมัครเป็นเลขาธิการกกต.แต่ไม่ถึงเส้นชัยเพราะพ่ายให้กับแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.คนปัจจุบันดีกรีไม่เบาเคยเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรียุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฝีไม้ลายมือในยุทธจักรศรีกากีเคยทำคดีใหญ่สถานเมืองคือคดีพระธรรมชโยและคดีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติทับลานอีกคนคืออดีตหัวหน้าคฝ.หรือหน่วยควบคุมฝูงชนไม้เบื่อไม้เมากับบรรดาม็อบคนนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นมือเจรจาม็อบ3 นิ้วก็ว่าได้นั่นคือพลตำรวจตรีอัธวิทย์สายสืบอดีตนายตำรวจนครบาลมีชื่อเสียงโด่งดังจากการเป็นนักเจรจากล่อมกาดหัวแข็งเป่ากระหม่อมแกนนำม็อบหัวดื้อสยบราบคาบมาแล้วทุกม็อบขั้วการเมืองตั้งแต่ม็อบชาวบ้านที่เดือดร้อนไปจนถึงม็อบป่วนเมืองไล่รัฐบาลรับมือได้หมดส่วนจะได้เป็นสบหรือไม่นั้นได้ลุ้นกันตัวโกงบิ๊กกองทัพร่วมมีเอี่ยวชิงอำนาจสภาสูงเช่นกันที่น่าโฟกัสระดับซุปเปอร์นายพลนั่นคือบิ๊กเกรียงพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์อดีตแม่ทัพภาคที่4เป็นนายทหารสายบู๊รับราชการในพื้นที่ปลายด้ามขวานตั้งแต่ติดยศนายร้อยใช้ชีวิตติดดินใกล้ชิดกำลังพลสร้างผลงานดับไฟใต้ไว้มากมายจนไต่เต้าสู่แม่ทัพภาค4พ้นเก้าอี้ไม่ทันไรอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยจรดปากกาแต่งตั้งเป็นกุญซือข้างกายทันทีเพราะมีความสนิทสนมกันมาก่อนนับเป็นนายทหารกระดูกเหล็กจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคขัดข้องต้องลงจอดฉุกเฉินขณะปฏิบัติภารกิจชายแดนใต้จนได้รับบาดเจ็บสาหัสช่วงเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลยังไม่ทิ้งงานสั่งให้ลูกน้องหอบแฟ้มงานกองโตไปให้เซ็นถึงข้างเตียงระหว่างให้น้ำเกลือ
ดีกรีผลงานและคอนเน็กชันระดับรองนายกอนุทินการันตีเข้าวินชัวป้าบรวมถึงนายทหารหัวใจรักชาติศาสตร์กษัตริย์อย่างพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาหรือหมอเหรียญทองในกลุ่มขบวนการล้มเจ้าได้ยินชื่อนี้แล้วขยาดพร้อมปะชะดะประกาศลั่นว่าเป็นคนตรงไปตรงมาไม่ดัดจริตสร้างวัฒกรรมสวยหรูเพื่อให้ดูดียิ่งพวกที่อุดมการตรงข้ามกับผมยิ่งเหมือนผีโดนน้ำมนต์ดิ้นทุรนทุรายรับรองถ้าหมอเหรียญทองเข้าวินสวบรรดาแก๊ง3 นิ้วขบวนการล้มสถาบันมีอันต้องกระอักเลือดกันระนาวแน่สแกนตัวเต็งลงชิงสวที่กล่าวมาน่าจะวิ่งฉิวเข้าวินสบายๆเพราะเป็นคนดังมีชื่อเสียงมีเงินมีอำนาจและมีเครือข่ายพวกพ้องถึงจะมีโอกาสวิ่งเข้าวินส่วนที่เหลือ 4.8 หมื่นกว่าคนที่สมัครกันเข้ามาเป็นพวกโนเนมตาสีตาสาคงเป็นได้แค่ไม้ประดับทางการเมืองเท่านั้นเองมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ